รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับคุณผู้ชมผมพิมพ์ชนก ปาลักวงศ์ ณ อยุธยาได้เวลามาเปิดโลกทัศน์และเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆกับสุขภาพในด้านการแพทย์ทางเลือกกันแล้วนะครับและนี่คือรายการ Discovery Health Tips ครับช่วง Health Discovery สนับสนุนโดยวิทยาลัยการแพทย์บูรณาการมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตคุณผู้ชมครับในวันนี้เราก็ยังอยู่ในบรรยากาศของงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ 14 เสน่ห์ไทยสมุนไพรไทย 4.0 กันอยู่นะครับถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆคุณผู้ชมจะพบว่าในรายการ Discovery Health Tips ของเรามีการพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับสมุนไพรแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับการแพทย์แผนไทยบ่อยมากนั่นเป็นเพราะว่าจริงๆแล้วองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรรวมไปถึงเรื่องของการแพทย์แผนไทยเรามีองค์ความรู้ที่ยิ่งใหญ่มากนะครับให้เรียนรู้กันภายในเวลาแค่ช่วงเดือน2เดือน3เดือน4เดือนไม่มีทางจบสิ้นแน่นอนองค์ความรู้หนึ่งที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือเรื่องของธาตุเจ้าเรือนนั่นเองเอาจริงๆแล้วผมก็ไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของธาตุเจ้าเรือนเหมือนกันดังนั้นในวันนี้เราจะไปติดตามความรู้เกี่ยวกับเรื่องของธาตุเจ้าเรือนพร้อมๆกันต้องติดตามชมให้ได้นะครับในรายการ Discovery Health Tips วันนี้ครับสำหรับเรื่องราวของสมุนไพรนั้นถือเป็นยารักษาประจำชาติไทยของเราเลยก็ว่าได้นะครับเพราะเป็นวัตถุดิบในการใช้รักษาโรคได้ตรงจุดตามหลักของการแพทย์แผนไทยซึ่งการที่มีผู้สนใจในงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติมากมายขนาดนี้ทำให้เข้าใจได้ว่าศาสตร์แห่งการแพทย์แผนไทยยังคงได้รับความนิยมมากมายอยู่เสมอครับและแน่นอนรายการของเราก็ไม่พลาดที่จะนำความรู้เกี่ยวกับการแพทย์แผนไทยมาฝากคุณผู้ชมอยู่แล้วต้องรอติดตามชมให้ดีส่วนตอนนี้ไปพบกับเมนูอาหารเพื่อสุขภาพในช่วง Healthy Wealthy ครับช่วง Healthy Wealthy สนับสนุนโดยน้ำมันพืชมรกตสวัสดีครับผมวิลลี่ยินดีต้อนรับสู่ Hidden Backyard ครับHidden Backyard ก็คือร้านคาเฟ่แฮงเอาท์นะครับสไตล์การตกแต่งก็จะเป็นแนว Country Loft นะครับผมก็คือจะบวกความดิบในการตกแต่งร้านไปด้วยนะครับผมร้านเราก็จะแบ่งเป็น3โซนนะครับโซนแรกจะเป็นโซนอินดอร์นะครับสำหรับคนที่ชอบความเป็นส่วนตัวโซนที่2ก็คือโซนเอาท์ดอร์นะครับผมเหมาะสำหรับนั่งแฮงเอาท์กันซึ่งโซนที่3นะครับก็คือโซนยอดฮิตที่สุดคือโซนระเบียงน้ำครับจะอยู่ติดกับน้ำพุนะครับได้ความเป็นส่วนตัวแล้วก็รู้สึกสบายมากครับอาหารของทาง Hidden Backyard นะครับจะเน้นคอนเซปต์ก็คือเรียบง่ายแต่ทรงพลังครับผมหน้าตาสไตล์ฝรั่งแต่รสชาติถูกปากคนไทยครับนอกจากนั้นนะครับยังมีครัวเบเกอรี่ที่ทำเองทั้งหมด 100% นะครับโดยใช้วัตถุดิบพรีเมียมและยังมีบริการเครื่องดื่มที่หลากหลายอีกด้วยครับสวัสดีค่ะเชฟชมพู่ค่ะจากร้าน Hidden Backyard ค่ะเมนูแนะนำวันนี้นะคะครัวซองพุดดิ้งค่ะเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะน้ำพุดดิ้งค่ะอันนี้จะเป็นสูตรของทางร้านเรานะคะครัวซองค่ะเราจะใช้2ตัวนะคะขั้นตอนแรกนะคะหั่นครัวซองค่ะเราจะหั่นหนาประมาณ1 นิ้วนะคะแล้วก็นำไปแช่ในน้ำพุดดิ้งค่ะเราจะแช่ให้ทั่วนะคะหลังจากเราแช่เสร็จนะคะเราจะนำมาใส่จานค่ะเพื่อนำไปอบค่ะเดี๋ยวเราจะนำไปอบ15 นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะหลังจากเราไปอบมาเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาจัดจานกันนะคะเราก็จะมาโรยไอซิ่งที่ตัวขนมนะคะ
ร็จแล้วค่ะครัวซองพุดดิ้งค่ะ เราจะเสิร์ฟคู่กับซอสสตรอเบอรี่แล้วก็ไอศครีมค่ะ จากร้าน Hidden Backyard ค่ะ ร้าน Hidden Backyard ของเรานะครับ ตั้งอยู่บนถนนเลียบคลองประปาแจ้งวัฒนะ ฝั่งที่จะไปเมืองทองธานีครับ เปิดให้บริการทุกวันยกเว้นวันจันทร์ตั้งแต่ 11 โมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนครับ สามารถ follow แฟนเพจและ IG ของเราได้ที่ Hidden Backyard ครับ โทรมาสอบถามเส้นทางและสำรองที่นั่งได้ที่ 0990537323 ครับ เลือดน้ำเหลืองเสียโดนอะไรกัดนิดกันหน่อย ก็จะขึ้นเป็นรอยแผลเป็น แล้วไอ้ที่จะเป็นง่ายที่สุดคืออาการภูมิแพ้ใช่ไหม ใช่ครับ คนพลาดน้ำมักจะไม่ค่อยรอดใช่ไหม ช่วง Health Talk สนับสนุนโดยไทออนไบโอเทค เข้าสู่ช่วง Health Talk แขกรับเชิญของเราในวันนี้ก็คือ อาจารย์คมสันธินกร ณ อยุธยา และคุณหมอครุยไปรับชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับอาจารย์คมสันธินกร ณ อยุธยาและ ผมนายชนทัศน์อังคณาพัฒนาขจรครับ ครับเราสองคนเป็นแพทย์แผนไทย และเราก็อยู่ที่คลินิกการแพทย์แผนไทยของราชวงศ์ศาสตร์ธินกร วันนี้เรายังอยู่ในงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติอยู่ซึ่งจัดที่เมืองทองธานี ครับผม ทำให้อาจารย์นึกถึงสิ่งนี้ออกเลยอาจารย์นึกถึงสิ่งที่เราเรียกว่าจักราศีสมุนไพรเวลาคนไข้เวลาเขามาหาหมอไทยเนี่ยคำถามแรกที่เราจะถามคือ ถามวันเดือนปีเกิดครับ ถามวันเดือนปีเกิดครับ แล้วเราถามวันเดือนปีเกิดไปทำอะไรครับหมอ เพื่อหาธาตุเจ้าเรือนของคนไข้ครับ เพื่อหาธาตุเจ้าเรือน แล้วธาตุเจ้าเรือนคืออะไร คือธาตุของคนคนนั้นครับ ธาตุมีกี่ธาตุครับ ธาตุมี4ธาตุครับ มี ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม แล้วก็ธาตุไฟครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาเป็นคนธาตุอะไรมันดูจากไหนครับ เราต้องเอาวันเดือนปีเกิดครับผม เอาวันเดือนปีเกิดมาหาธาตุเจ้าเรือน ใช่ แล้วหาง่ายไหม หาไม่ง่ายครับ หาไม่ง่ายมันต้องผ่านการคำนวณใช่ไหม ใช่ครับ คำถามที่หนึ่งหมอไทยเขาจะถามแล้วว่าวันเดือนปีเกิดอะไรถามอีกว่าตกฟากเวลาไหน ใช่ครับ เหมือนหมอดูไหม เหมือนหมาดูเลยครับ แล้วเรากำลังดูหมอไหม ไม่ใช่ครับ เราทำอะไร เรากำลังดูโรคคนไข้ เรากำลังดูโรคคนไข้ได้อยู่ แล้วมันรู้จากวันเดือนปีเกิดได้ยังไง ก็คือว่าวันเกิดที่เราใช้อยู่เนี่ยครับเป็นวันเกิดสากลก็คือว่านับตามพระอาทิตย์พูดง่ายๆครับผมเราจะเอามาแปลงเป็นวันเกิดที่นับตามพระจันทร์เพื่อเอามาหาข้างขึ้นข้างแรมแล้วก็เดือนเกิดของคนไข้ครับ เพื่อไปคำนวณหาธาตุเจ้าเรือนใช่ไหม ใช่ครับผม เราฉลองวันเกิด Happy Birthday ตามปฏิทินพระจันทร์ครับ ซึ่งแต่ละปีเนี่ยวันเกิดเราจะไม่ตรงวันกันเหมือนกับวันพระอาทิตย์ มาพระอาทิตย์ แล้วเราหาธาตุเจ้าเรือนไปทำไมคุณหมอดูแนวโน้มของคนคนนั้น เพราะว่าคนมนุษย์เราแต่ละคนเนี่ยมันเกิดจากการชุมนุมของธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ คนคนหนึ่งเนี่ยมันจะมี4ธาตุมาชุมนุมกัน ครับผม ภาษาบาลีเรียก มหาภูตรูป มหาภูตรูป ครับ ครับ แต่มันก็จะเป็นอย่างนี้ว่าบางคนมีธาตุดินมากกว่าคนอื่น ครับ บางคนมีน้ำมากกว่า บางคนมีลมมากกว่า บางคนมีไฟมากกว่า ครับ แล้วลักษณะของดินน้ำลมไฟในวิชาการแพทย์แผนไทยบอกว่าลักษณะทางร่างกายเขาจะเหมือนกันไหมหมอ ไม่เหมือนกัน หมออธิบายท่านผู้ชมฟังเลยครับ อย่างเช่นคนธาตุดินครับ ครับ คนธาตุดินเนี่ยลักษณะเขาก็จะคือแข็งแรงข้อกระดูกเขาก็จะใหญ่
เสียงเขาจะหนักแน่นครับ เป็นคนแข็งแรงไม่ค่อยป่วยสักเท่าไหร่ครับคนธาตุ เอา ดิน ประมาณว่าอย่างนี้ครับ คนเป็นธาตุดินเนี่ยข้อกระดูกเขาจะแข็งแรง แข็งแรงครับ มันข้อกระดูกใหญ่ๆ ใช่ เนาะหมอไทยว่าอย่างนี้ แข็งแรงเหมือนงัวเหมือนควายอะครับก็คือเขาแข็งแรงมากครับ ในจำนวนธาตุทั้ง4ดินน้ำลมไฟเนี่ยธาตุดินถือว่าเฮงที่สุดใช่ไหม แข็งแรงที่สุด เป็นคนแข็งแรงที่สุดครับคิดดูสิครับว่าดินน่ะมันรองรับน้ำหนักของทั้งโลกได้ ใช่ ดินแข็งแรงขนาดไหนแต่ก็จะมักมีปัญหาอะไรหมอ ปัญหาเกี่ยวกับปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับธาตุดิน ใช่ครับเกี่ยวกับธาตุดินเนี่ย เกิดธาตุดินก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับธาตุดินธาตุน้ำเป็นยังไงอะหมอครู คนธาตุน้ำเนี่ยลักษณะเขาก็จะดูอบอิ่ม ดูชุ่มฉ่ำแววตาใสนะครับผมมีน้ำในร่างกายมาก คือธาตุน้ำอ่ะ อืม อ้วนง่ายไหมคนธาตุน้ อ้วนง่ายครับ ำผอมยากไหม หอมยากครับ แล้วถ้าเกิดผอมจะป่วยไหม หอมจะป่วยครับ แสดงว่าเขาอวบมาถูกแล้วใช่ ถู ไหม กแล้วครับผม แสดงว่าคนธาตุน้ำไปกินยาลดน้ำหนักจะดีไหม ไม่ดีครับคุณธาตุน้ ไม่ดีใช่ไหมแล้วส่วนใหญ่คนธาตุน้ำเขาจะป่วยด้วยอะไร ำเขาจะป่วยด้วยโรคทางน้ำเช่นโรคภูมิแพ้ เป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล อ่า เลือดน้ำเหลืองเสียโดนอะไรกัดนิดกัดหน่อย ก็จะขึ้นเป็นรอยแผลเป็น แล้วไอ้ที่จะเป็นง่ายที่สุดคืออาการภูมิแพ้ใช่ไหม ใช่ครับ คนธาตุน้ำมักจะไม่ค่อยรอดใช่ไหมต่อไปเลยครับดินน้ำพัดลมครับ ธาตุลมลักษณะคนธาตุลมก็คือจะไม่ค่อยอยู่นิ่งจะผอมๆ เหมือนลมนะเหมือนลม จะหอมๆจะตัดสินใจอะไรไม่ค่อยเด็ดขาดคนธาตุลมหลักๆก็จะมีแค่นี้ ก็จะแล้วส่วนใหญ่เขาจะป่วยด้วยอะไร ส่วนใหญ่เขาจะป่วยด้วยโรคลม เช่นท้องอืดปวดหัวมึนหัวงงหัว นี่ครับ แล้วธาตุสุดท้าย ถ้าสุดท้ายคือคนธาตุไฟครับ ธาตุไฟ คนธาตุไฟก็จะลักษณะผอมนะครับผมแล้วก็ดูผมเนี่ยเหมือนจะแห้งๆผิวแห้งๆครับปากแห้งๆเขาก็จะป่วยด้วยในเรื่องของโรคร้อนในบ่อยคอแห้งปากแห้ง ปวดหัวมึนหัวเวียนหัวด้วยไหม ด้วยครับผม คนใจร้อนใจเร็วไหม ใจร้อนใจเร็วด้วย แก่แล้วยังไงก็จะใจร้อนไหม ใช่ ใจเย็นไม่เป็นใช่ไหม ไม่เป็นครับ นั่นคือลักษณะทางกายภาพของคนธาตุเจ้าเรือนแต่ละธาตุ ครับ ไม่บอกแค่นั้นนะเขาบอกทางใจด้วย คนธาตุดินใจคอจะหนักแน่น ครับผม คนธาตุน้ำใจคอจะเย็น ไปไหนไปเรื่อย ไปเรื่อย ๆ ไปเรื่อยๆ ไม่เดือดเนื้อร้อนใจอะไรใคร ๆครับผม คนธาตุลมก็เหมือนลมปลึบเลย ไปเร็ว คิดเร็วทำเร็วไปเร็วส่วนคนธาตุไฟอ่ะใจร้อน ทั้งใจร้อนและร้อนใจ นั่นคือลักษณะประจำธาตุของคนธาตุเจ้าเรือนดิน น้ำลมและไฟ แต่ในคนธาตุเจ้าเรือนแต่ละธาตุเช่นคนธาตุดิน มีดินอย่างเดียวไหม ไม่ใช่ ไม่มีเขาก็มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟประกอบกันเป็นตัวเขาอะ ครับผม แต่ลักษณะทางธาตุดินมากกว่า เช่นเดียวกันน้ำก็น้ำมากกว่า ลมก็ลมมากกว่า ไฟก็ไฟมากกว่า ลักษณะประจำธาตุจะออกมาตามธาตุปฏิสนธิ ครับผม คือจะนับจากวันปฏิสนธิวันปฏิสนธิคือวันอะไรหมอ คือนับย้อนกลับไป 9 เดือนจากวันแรกคลอดครับ นับย้อนกลับไป 9 ตามระยะเวลาที่อยู่ในครร อ่า ภ์ ตามนี้ เช่นอยู่ 9 เดือนอยู่ 8 เดือนอยู่ 10 เดือน ครับ แต่จริงๆแล้วเวลาเรานับวันปฏิสนธิคือวันที่พ่อแม่เขา อ๋อ ให้กำเนิดเราไหม ใช่ครับผม ไม่ใช่ครับอ้าวทำไมมันไม่ใช่ หมอโดนตัดเงินเดือน 500 บาทครับสักครู่ครับ เดี๋ยวมาดูคำตอบที่ถูกต้องครับสักครู่ครับ ในช่วงนี้เราก็ได้ความรู้ไปครบเครื่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะทางกายและทางใจของคนในแต่ละธาตุเจ้าเรือน เดี๋ยวเราจะกลับมาพูดคุยกันเรื่องของการแพทย์แผนไทยกันต่อ ติดตามรอชมในช่วงหน้าครับ Healthy Insight โดยวิทยาลัยการแพทย์บูรณาการ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของแนวโน้มทางการตลาดของธุรกิจสปานะคะ ซึ่งจากผลสำรวจของกรมพัฒนาการค้ากระทรวงพาณิชย์ พบว่าธุรกิจสปาเนี่ยสามารถเพิ่มยอดขายให้กับเราได้ถึงร้อยละ 11.27% เลยค่ะ ซึ่งธุรกิจสปายังเป็นธุรกิจที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เพื่อมาเป็นที่สนใจในประเทศเราด้วยนะคะ และอีกทั้งยังสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศทำให้ทั่วโลกเนี่ยค่ะต่างรู้จัก
ว่าไทยสปาเป็นสปาที่สุดยอดของโลกค่ะ แล้วของเราถือว่าพออายุครรภ์ครบ 15 วัน มันรอดปากเหยี่ยวปากกามาแล้วไง ใช่ครับ มีโอกาสที่จะเจริญเติบโตต่อไปได้ ช่วง Health Tips สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์มรกต รู้เร็วเฮลตี้กับ Tamarin Clinic ให้คุณร่วมสนุกตอบคำถามสุขภาพประจำวันกับรายการ Discovery Health Tips สำหรับวันนี้ในคำถามที่ว่า คนธาตุใดจะมีร่างกายที่แข็งแรงกว่าคนธาตุอื่นตามหลักการแพทย์แผนไทย ข้อ A ธาตุลม ข้อ B ธาตุดิน เลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงพิมพ์ A หรือ B เว้นวรรคตามด้วยชื่อและนามสกุลของคุณ ส่งมาที่ข้อความหรือ inbox ใน Facebook Fanpage รายการ Discovery Health Tips ผู้โชคดีที่ตอบถูกรับกิฟต์วอเชอร์มูลค่า 3,000 บาทจาก Tamarin Clinic ไปเลยค่ะ กลับเข้าสู่ช่วง Health Tips เราไปรับชมกันต่อเลยครับ เรามาว่ากันต่อใช่ไหมหมอ ครับผม ตกลงในวันปฏิสนธิเนี่ยมันนับเลยไหม ไม่นับเลยครับ มันต้องผ่านไประยะเวลาหนึ่งใช่ไหม ใช่ครับผม แล้วในงานมหกรรมสมุนไพรเนี่ยลูกศิษย์อาจารย์คุณสันมาเพียบไหม มาเพียบเลยครับ เพราะฉะนั้นในระหว่างอาจารย์ออกอากาศเนี่ยอาจารย์ก็จะหาเหยื่อโดยทั่วๆไปได้ใช่ไหม ได้ครับผม แล้วเห็นอาจารย์เห็นอยู่คนแล้วใช่ไหม ครับ เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตเรียกเหยื่อมาสัมภาษณ์แล้วกัน ได้ครับผม ดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับเรียนสาขาอะไรแพทย์แผนไทยประยุกต์อาจารย์ถามเธอหน่อยสิทำไมเธอถึงคิดจะมาเรียนแพทย์แผนไทยเราวัยรุ่น บอกท่านผู้ชม ว่าผมก็เรียนเดี่ยวกับไทยถามเราไทยแล้วก็มารักไม้ก็แบบความแบบชอบและสิ่งไทยครับ ชื่อเล่นชื่ออะไรนะ ครับ อ๋อ สนุ โอก ค เครับ สนุกเหรอ ใช่ครับ แล้วเธอแทงสนุกก็เปล่า ใช่ครับ ดีแล้วดีที่สุดสนุกเธอเป็นคนเพชรบุรีใช่ไหม ใช่ครับ เธอบอกว่าเธอมาเรียนแพทย์แผนไทยเพราะเธอชอบต้นไม้ใช่ไหมแล้วต้นไม้มันไปเกี่ยวอะไรกับวิชาการแพทย์แผนไทย ว่านักเที่ยวไทยมันเกี่ยวกับไทยแล้วไทยแทนการรักษาครับ แล้วสมุนไพรมันมาจากต้นไม้ไหม ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเธอสามารถตั้งยาโดยการเอาต้นไม้มาทำยาได้ไหม ก็ได้ครับเพราะว่าประเทศมหาลัยการสอนครับ มหาวิทยาลัยเธอสอนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเธอสามารถทำยาจากต้นไม้ได้ใช่ไหมมันเจ๋งไหมมันเจ๋งมากจริงๆครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยสมมติประเทศชาติเกิดศึกสงครามสมมตินะเกิดการประท้วงอะไรสักอย่างหนึ่งไม่สามารถนำเข้ายามาจากต่างประเทศได้ หมอไทยจะมีปัญหาไหม ปัญหาก็มีคนไทยมีต้นไม้ของเราอยู่แล้ว เราตั้งยาได้ใช่ไหมยาถึงไม่มีมาจากต่างประเทศแต่เราทำยาให้คนไข้เรากินได้ไหม อาจารย์มีคำถามที่ถามหมอขลุ่ยเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์ถามคุณหมอขลุ่ยบ้างนี่ก็อาจารย์เธอถูกไหมอาจารย์ถามอาจารย์ของเธอว่าวันปฏิสนธิเนี่ยในการแพทย์แผนไทยเนี่ยนับจากปฏิสนธิแล้วกี่วันถึงจะเรียกว่าปฏิสนธิในคัมภีร์อะไรบอกปฐมจินดานับกี่วัน1 อาทิตย์ถามอาจารย์เธออาจารย์กี่วัน 15 วันนะครับ 15 วัน หมอไทยนับธาตุเจ้าเรือนปฏิสนธิหลังจากถือกำเนิดแล้วมีอายุ 15 วัน ครับผม ถึงจะนับว่าปฏิสนธิแล้ว แล้วของเราถือว่าพออายุครรภ์ครบ 15 วัน มันรอดปากเหยี่ยวปากกามาแล้วไง ใช่ครับ มีโอกาสที่จะเจริญเติบโตต่อไปได้คล้ายๆดูหมอเลยใช่ไหมแต่เราดูอะไร เราดู ดูความเป็นไปของคนคนนั้น ครับ ว่าเขาจะเจ็บจะไข้จะป่วยยังไง อาจารย์ขอบคุณเธอมากที่เธอมาเรียนวิชาการแพทย์แผนไทยนะ โอเคไปได้สวัสดีครับอ่ะคราวนี้เรามาว่ากันต่อเรื่องท่าเจ้าเรือ ครับผม ขั้นที่ เราจะถามคนไข้เราว่าอยู่ในท้องแม่กี่เดือนใช่ไหม ครับผม แล้วเราถึงจะนับย้อนกลับไป หมอลองยกตัวอย่างของหมอซิบอกท่านผู้ชมเลยค อ รับ ย่างเช่นผมเกิดวันที่ 9 พฤศจิกายนครับผม
ปีพศ 2536 นะครับก็คือว่าเอาไปแปลงเป็นวันจันทรคติเนี่ยได้แรม 14 ค่ำเดือน 10 ครับซึ่งถ้าเจ้าเรือนของผมเนี่ยก็จะเป็น อ คน ยู่ในท้องแม่กี่เดือน อยู่ในท้องแม่ 9 เดือนครับจะเป็นคนถ้าเจ้าเรือนธาตุหลักเป็นธาตุดินครับธาตุรองเป็นธาตุน้ำ ธาตุหลักเป็นธาตุดิน ธาตุรองเป็นธาตุน้ำท่านผู้ชมดูหมอคุยครับ ข้อกระดูกใหญ่เห็นไหมครับ มีกล้ามโดยไม่ต้องเล่นก็ได้ครับ แต่แกอ้วนครับ ธาตุดินเป็นธาตุเจ้าเรือน หลักครับ คำว่าธาตุเจ้าเรือนหลักเนี่ยคือธาตุเจ้าเรือนวันที่เขาปฏิสนธิธาตุเจ้าเรือนรองวันที่เขาออกมาจากท้องแม่ เป็นคนธาตุดินบวกธาตุน้ำ ครับผม หมอจะเป็นอะไรบ้าง เป็นเกี่ยวกับภูมิแพ้ครับแล้วก็เกี่ยวกับปวดเมื่อยตามร่างกายต่างๆหลักๆก็จะมีแค่นี้ครับ อาจารย์จะยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งเอาลูกศิษย์คนเดิมแล้วนี่วันเดือนปีเกิดครับวันเดือนปีเกิด 21 พฤศจิกายน 2539 ครับ 21 พฤศจิกา ธาตุดินน้ำเหมือนกัน 2539อยู่ในท้องแม่กี่เดือน 10 เดือนครับ10 เดือน 10 เดือน ธาตุดินน้ำเหมือนกัน เป็นคนสองคนนี้เหมือนกันคือธาตุดินบวกธาตุน้ำเอาดูครับข้อใหญ่เป็นกล้ามครับ ล่ำครับ แต่อ้วนเหมือนกันครับ เห็นไหมธาตุดินบวกธาตุน้ำมันก็จะออกมาลักษณะเดียวกัน เป็นภูมิแพ้ไหมเป็นครับ เห็นไหมธาตุน้ำเป็นภูมิแพ้ครับปวดตึงคอบ่าไหล่ปวดหลังปวดขาบ้างไหมมีอาการปวดเมื่อยไปตามเนื้อตามตัวตามกระดูกครับธาตุดินอีกนะครับวัยเขาอยู่ในวัยอะไรหมอ วัยปิดตาครับ วัยปิดตาแปลว่า ปิดตาแปลว่าไฟครับ เขาจะเป็นดินที่ร้อนอยู่ไหม ถูกครับผม ดูริมฝีปากครับปากนี้แสดงว่าลิ้นต้องฝ้าไหม เป็นฝ้าครับ แลบลิ้นให้อาจารย์ดูครับ เยอะๆดีครับ มีคราบเหลืองตรงนี้เห็นไหมเอาปะเอาเข้าไปครับ แสดงว่าข้างในร้อนมากไหม ร้อนมากครับ เขาเป็นดินที่ร้อนครับ ดินที่ร้อนจะเป็นลักษณะนี้ครับ เรื่องธาตุเจ้าเรือนเนี่ย ครับ มันจึงสำคัญถูกไหม ใช่ครับ แล้วถ้าเผื่อเราดูธาตุเจ้าเรือนเป็น เราสามารถสอนท่านผู้ชมทางบ้านให้ดูธาตุเจ้าเรือนได้ไหมหมอ คร่าวๆได้อยู่ครับ แล้วท่านผู้ชมทางบ้านอยากดูธาตุเจริญตัวเองเป็นไหมอย่างถูกต้อง ติดตามเรา2 คน 3 คนในรายการ Discovery Health Trip ครับ ตอนต่อไปในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้เวลาหมดเวลาเรา3 คนต้องลาดีนะ ต้องลา ท่านผู้ชมทางบ้านไปก่อน สวัสดีครับ ผ่านไปอีก1 วันแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของธาตุเจ้าเรือน ภายใต้บรรยากาศของงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ 14 แต่เรื่องราวของการแพทย์แผนไทยยังมีอีกมากมายให้เราได้ติดตามชมกันอย่างแน่นอน ส่วนในวันพรุ่งนี้จะเป็นหัวข้ออะไร ต้องรอติดตามชมรายการของเราให้ดีครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณ อาจารย์คมสันต์ธินกร ณ อยุธยา และคุณหมอกรุยที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องธาตุเจ้าเรือนในทางการแพทย์แผนไทย กับรายการของเราในวันนี้ด้วยครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ วิทยาลัยการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตจมารินคลินิก บริษัทไทออนไบโอเทค และน้ำมันพืชมรกตเราจะกลับมาพบกันในรายการ Discovery Health Tips ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง MCOT Family เพื่อมาร่วมกันเปิดโลกทัศน์และเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆกับสุขภาพในด้านการแพทย์ทางเลือกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เกิดเดือน เดือน ได้ ที่คือเดือน2เดือน กุมภาพันธ์ กุมภาพันธ์คือเดือน3หมดไหม3 เดือน 3 เดือนเนี่ยใครเกิดใน3 เดือนเนี้ยธาตุดิน สัทธกะวาตะละคนสัทธกะวาตะหมายถึงลมเสียดแทงหัวใจครับผม อย่างที่หมอปิงปองบอกเมื่อกี้ว่าเสีย เสียดแป๊บๆคนในธาตุนี้นะครับ คนในเดือนนี้เนี่ยก็จะต้องระวังในเรื่องของการเสียดหัวใจ